วัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยะเลขเด็ดหวยเด่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดปุ่มด้านล่างได้เลยนะฮะท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตัวเลขเด่นๆตัวเลขเด็ดๆและซองที่อัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะคลิปนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับผู้รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคลิปนี้ผมเอาของเจ้าพายุมาให้นะครับผมต้องขยายภาพขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวหนังสือที่เขียนมันเล็กมากนะครับมี925 954 598 54 59 98นะครับเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับ85นะครับมีทั้งหมด1 2 3 3ตัวบนมี3ชุดนะครับ952 954 598แล้วก็2ตัวนะครับ2ตัวมี54 59 98 85 25นะครับน่าจะอีกชุดหนึ่งนะครับ47อันนี้ของเจ้าตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมก็เห็นเขาโพสต์มาก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับอันนี้ชุดอะไรเนี่ยโอ้โหใส่ยศเต็มเลยนะครับนี่ถ้าเป็นชุดจริงก็คงแบบเอาตั้งแต่เป็นลูกเสือสำรองยันปัจจุบันเลยนะฮะ เอาหน้าของให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับตัวเลขอาจจะเล็กไปฟังเสียงของผมเอาก็ได้เนาะขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่รับชมมาถึงนาทีนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยรวยทุกหวยทุกๆงวดนะครับสวัสดีครับ